ณห้องพักแห่งหนึ่งในตอนเช้าง่วงจังเลยนี่เธอรู้หรือยังว่าวันนี้เราต้องไปเที่ยวทะเลกันนะรู้แล้วนี่ไงฉันเก็บของเตรียมไว้แล้วนี่ไงเนี่ยกินข้าวเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนละกันนะทำไมเธอตื่นมาแล้วตัวเธอเป๊ะมากเลยฉันขออาบน้ำก่อนได้ไหมจะอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดล่ะอ๋อฉันรู้ว่าทำไมเราต้องไปเที่ยวทะเลกันนะก็เมื่อวานนี้เธอเห็นเปลือกหอยที่อยู่ในถุงฉันใช่ไหมอ๋อฉันแต่งตัวเสร็จแล้วมินอาสนีไม่คูล่ะแต่งตัวเสร็จแล้วเย่โอเคเราแต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยวันนี้เราจะไปเกาะกันนะ Ready to go โอเคไปกันฮัสเนมิคุเหมียวน่ะไปหยิบหมวกมาด้วยเหมียวแคททำไมเธอหายตัวทำไมตัวเธออ๋อในที่สุดก็ถึงเกาะสักทีเรานั่งเรือกันมาตั้งแต่ชั่วโมงน่ะใช่เหมียวแคทก่อนที่จะออกมาเนี่ยเหมียวแคทรีบไปหยิบหมวกแล้วก็กระเป๋าเต้าหู้มาเลยนะเนี่ยไงกระเป๋าแมวเต้าหู้น่ารักไหมโอ้ยเหมียวแคทมาดูอะไรนี่สิน่ารักจังเลยไหนเหมียวแคทเดินตามไม่ทันนะเนี่ยดูสิตรงนี้ตอนเนี้ยน่ารักมากเลยนะเหมียวแคทมันโดนขังกรงอยู่อ่ะเหมียวนี่เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่รีสอร์ทกันเถอะยังก่อนขอไปเที่ยวชมแถวนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมลองขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าได้ยินว่าที่นี่เป็นร้านอาหารด้วยมันอยู่ด้านบนนะอะไรนะเดี๋ยวก่อนเขาว่าเราไปเช็คอินที่รีสอร์ทก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาเที่ยวกันไหมจะได้ไม่ต้องแบกกระเป๋าเดินทางไปหนักๆไงนี่ไงตรงเนี้ยที่เช็คอินโอ้ฉันยืนเท้าพอดีเลยอุ๊ยแต่ละฉันโดนชนมาอีกต่างหากโอเคเช็คอินเรียบร้อยเช็คอินเสร็จแล้วงั้นเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในโรงแรมกันดีกว่าชั้น 2ฉันได้ยินว่ามันเป็นร้านอาหารใช่ไหมอ่ะนี่ใครเหรอเนี่ยใช่แป๊บนึงนะนี่เข้าไปดูห้องกันก่อนโอเคได้รีบเข้าไปดูห้องกันดีกว่าอ๋อต้องถึงห้องสักทีแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถึงห้องสักทีถึงห้องสักทีเมียแค่จะเพิ่งรับ โทษทีก็คนมันเหนื่อยอ่ะห้องสวยดีจังแต่แต่งสไตล์แบบทะเลมากเลยอ่ะจริงด้วยแฮะวันเนี่ยด้านนอกกระซูสิทะเลสวยมากเลยอ่ะเหมียวแคทลองนอนเตียงนี้แป๊บนึงนะนั่นเตียงเขาขอเตียงนี้เหมียวแคทนอนติดทะเลเลยนะโอเคตกลงงั้นด้านนอกทะเลน่าว่ายจังเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไปว่ายกันเถอะงั้นเดี๋ยวค่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะโอเคเดี๋ยวเขาไปเปิดตู้เสื้อผ้าก่อนนะลงมาจากโรงแรมสักทีนี่แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาตรงนี้เฉยๆก็ไม่ค่อยอยากลงทะเลเยอะหรอกนะแค่กลัวเสื้อผ้าตกลงไปในทะเลน่ะว่าแต่เหมียวแคทไปไหนแล้วล่ะเหมียวแคทขึ้นมาดูว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะเหมียวแคทไม่คุ้นชินเลยดีเพื่อนว้าวนั่งกันเลยแป๊บนึงเหมียวแคทชอบเดินมั่วก่อนหน้านี้เขาบอก
ช่วงนี้มันมีพายุพอดีเลยเนอะก่อนหน้านี้มันไม่มีพายุเขาประกาศให้ลงทะเลได้แต่เรายังไม่ได้มาน่าเสียดายจังเลยเนอะ นั่นน่ะสิเนี่ยหมิวแคทมานั่งบนนี้สิโอ้ยลมดีอากาศก็เย็นเย็นวิวก็ดีมากเลยนะเนี่ยหมิวแคท เดินลงไปที่ชายหาดได้ไหมอะเหมียวเริ่มเจ็บเท้าแล้วอะเนี่ยเหมียวแคทไม่ได้ใส่รองเท้าอะ หมิวแคทลืมใส่รองเท้ามาเหรอ ก็ไม่คิดว่าเราจะได้แต่แล้วเหมียวแคทเดินผิดเดินขึ้นบันไดเฉย เดี๋ยวนะ เราอยากดูตรงนี้เหมือนกันนะเราขอดูก่อนได้ไหม ใช่ตอนนี้มันน่าสนใจดีนะมันเหมือนกับโจรจราศีแล้วก็มีนกอยู่ข้างบนด้วยดูสินกตัวเนี้ยนกตัวเนี้ย สูงจังเลยน่ากลัวเนอะ ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันละกันนะ เหมียวแคทขอลองไปยืนริมทะเลก่อนนะเหมียว อยากลองมานานแล้ว ไปลงกันเถอะลงกันเถอะ เหมียวแคทวิ่งนำหน้าแล้วนี่ไงฮิฮิฮิ โอ้ใช่ค่ะนี่ตรงนี้มันตกปลาได้หรือเปล่าอ่ะมันมีสะพานให้ตกปลาไหมโอ้น่าตกปลาจังเลย มันตกปลาได้นะ แต่เขาบอกว่ามันต้องซื้อเบ็ดก่อนน่ะ นี่ไง ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเราต้องซื้อน้ำยาตกปลาเพื่อจะเป็นการแลกเบ็ดนะ เออ แต่วันนี้เรายังไม่ตกปลาดีกว่านะ เดี๋ยวเราค่อยตกปลากันทีหลัง อ้าวฮัตสึเนะเธอตกปลาเธอไปซื้อน้ำยามาแล้วเหรอ ฉันมีน้ำยาอยู่พอดีน่ะ อ๋อ โอ้ว่ายมาทีนี่ทั้งทีมีของระลึกอะไรบ้างนะโอ้โหแพงจังเลยอ่ะ โอ้ มันสวยมากเลยอะแต่ว่ามันแพงมากเลยอ่ะจะไม่เอาดีกว่านะ 30แล้วจะมาไม่ได้ทำตามกฎนะลูกจะต้องนอนแล้ว แต่ว่าหนูขออัดเดี๋ยว ลู ต้ ก อง ขอมากี่นาทีแล้ว ไม่ขอแค่กลับบ้านขอแป๊บเดียวโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันดีกว่า งั้นเดี๋ยวเรากลับโรงแรมกันดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาต่อพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้เราอาจจะไปคนละที่กันนะ เปิ้ลเอาอย่างนี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปแรกคลิปต่อวันละกัน กลับถึงโรงแรมแล้วเย่